กันเสียงหายไม้กันเสียงหายไปไหนไม้กันเสียงมันหายไปไหนอ่ะมาพอดีเลยกำลังขับรถมาคลินิกรถไฟมาพอดีเลยไม้กันเสียงหายอ่ะไม้กันเสียงไปไหนนี่มาเลยนี่เร็วมันก็เสียงหายไปไหนเสียงใครเปล่าหรือว่าครูเขาปิดเสียงตอนไม่กล้าลงอะไรตกใจอะไรไม่กล้าเสียงค่ะอุ้ยยังไงมาแล้วตรงงานกระจกมันเห็นด้วยปิดไปมันก็เสียงหายไปไปถึงทำไม